ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกับช่างแมวครับวันนี้นำเสนอทางตรวจเช็คซ่อมสัญญาณกล่อง receiver ดาวเทียมนะครับ Idea Z นะครับดูอาการไม่มีสัญญาณนะครับเป็นรุ่นนี้นะครับ Idea Z Top 10 นะครับ OTA B5 นะครับเปิดเครื่องแล้วไม่มีสัญญาณก็ให้กด Info ดูนะครับ Info ดูว่าตั้งถูกไหมสีแดงนะโอเคตัวคำสั่งพอร์ตนะครับตัวนี้ค่า LNB 05150นะครับแนวพอร์ตก็พอร์ต1 22K เปิดนะครับแนวฮอความถี่3920 เมกะเฮิรตซ์ซิมูเลต 30,000 นะครับความแรงสัญญาณขึ้นนะครับคุณภาพสัญญาณไม่ขึ้นนั่นเองโอเคนี่ลองถอดสายได้ครับลองถอดสายกันแรงไฟน่าจะขึ้นไปที่ตัวมันติแล้วนะครับเนี่ยยังมาถอดสายนะครับโอเคถอดสายออกแทบจะหายไปนะครับแสดงว่าสายไม่ขาดนะครับไปที่ตัวมันติสวิตช์แล้ววัดไฟตัวนี้ดูอีกทีนะครับตั้ง DC โวลต์นะครับตัวนี้ตั้ง DC 600 โวลต์แล้วก็วัดดูแรงไฟนะครับ18 โวลต์นะฮะแนวฮอ18 โวลต์ DC มีจ่ายไหมโอเครุ่นนี้19 โวลต์ได้ซ้ำนะครับ18DC นะครับมีนะครับโอเคตัดไปต่อกลับเหมือนเดิมครับจะได้ไปวัดไฟด้านบนนะครับเดี๋ยวขอต่อกันครับต่อ LB in ก็แล้วนะครับในพายเข้าก็ดูสัญญาณนะครับความแรงแถบขึ้นเหมือนเดิมนะครับ 64% โอเคนี่ต้องไปเช็คด้านบนของจานนะครับดูกันครับอันนี้ก็ขึ้นมาแล้วครับในจานก็ไม่เป็น PSI นะครับ1.85 เดี๋ยวเสร็จไม่อยู่นู่นแล้วก็ตัวนู้นมีดูจีนด้วยนะครับจีนน่าจะใช้ไม่ได้อยู่วะต้องวัดดูแรงไฟดูมันตินะครับโอ้สายนี่น่าจะหมดอายุแล้วตากแดดนะครับแต่ก็ยังดีกาวยังก็ยังมีอยู่แต่กาวหมดแล้วดีต้องเปลี่ยนใหม่นั่นนะหลายปีแล้วเขาแกะกันตัวไหนไม่รู้กันน้ำยังดีครับแกะมาแล้วครับตัวนี้ไม่ใช่นะครับไม่เป็นตัวนี้จะไม่รู้ตัวไหน1ตัวไหน2ตัวนี้ก็ไม่สปาร์ก็ดีนะต้องวัดดูแรงไฟนะครับไฟกันมาอย่างถึงข้างบนหรือยังนะครับโอเคมาถึงข้างบนแล้วนะครับ9 โวลต์ตัวนี้นะครับเดี๋ยววัดขาออกก่อนออกหรือยังใส่กลับกันนะครับขากลางนี่น่าเป็นมาจาก receiver นะครับแล้วก็วัดพอร์ตนะครับสีแดงตรงกลางนะครับสีดำด้านข้างนะครับนี่ก็ต่อแล้วนะครับ18 โวลต์พอร์ต1นะครับตัวนี้จะมีปัญหาที่สายนี้สายที่ขึ้นไปหัว LNB นะครับเดี๋ยวขอเช็คดูกันน่าจะขาดตรงไหนสักที่นะลองตั้งวัดโอห์มดูนะครับก็ไม่ขึ้นนะครับติมันจะขึ้นแป๊บหนึ่งตัดแจ็คดูครับตัดสายดูโอเคครับลองตัดสายแล้วก็วัดแล้วก็ยังไม่ขึ้นนะครับ
สงสัยต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะเปลี่ยนสายมันติแล้วก็ใส่กล่องกันน้ำนะครับเป็นสายใหม่เลยนี่ขึ้นจีนด้วยแต่ก็ไม่ติดโอเคต้องเบิกของเปลี่ยนสายกับจานนะครับโอเคติดตามตอนต่อไปครับแล้วก็เตรียมของกันมาเปลี่ยนให้หมดนะครับสายขาเข้าจานนะขาออกนี่น่าจะเดินใหม่นะครับเพิ่งเดินใหม่เอานี่ไม่เท่าไหร่แต่ตรงจานนี่แตกหมดแล้วใช้ไม่ได้นะครับโอเคครับติดตามตอนต่อไปครับ